สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้เรากลับมาอยู่กับช่องมิสเตอร์แคทอีกรอบในรอบ 20,000 ปีนะครับก็วันนี้ผมทำมันแปลกหน่อยนะก็มันจะหายไปหลาย 20,000 ปีนะครับมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างอย่างแรกเลยคือไมค์ผมเสียงพัดลมดังมากก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าคือพอดีโน้ตบุ๊กผมตัวนี้ไม่สามารถเชื่อม Wi-Fi หลักได้ผมเลยต้องใช้ตัวเชื่อม Wi-Fi แล้วอีกอย่างนึงคือผมเสียบคีย์บอร์ดและเสียบเมาส์ด้วยก็เลยไม่มีตัวเชื่อมแล้วก็อีกอย่างนึงคือผมยังไม่มีเงินซื้อหูฟังดีๆเลยแต่ไม่เป็นไรห้ามมันยังพอได้ยินเสียงผมอยู่ก็คงดีแหละคือผมแค่ทุกคนต้องทนฟังหน่อยแล้วกันนะโอ้มิสเตอร์แคทช่วงนี้มิสเตอร์แคทค่อนข้างจนไม่มีเงินแต่ไม่เป็นไรวันนี้เราจะมาเล่นสเลดเซตฆ่าเจ้าหญิงดูยังว้าไม่ได้กลับมาเล่น 20,000 ปีพอดีผมไปทำธุรกิจเก่ากู้โลกอยู่แล้วกับแก๊งเพื่อนผมแหละแต่ช่างเถอะก็วันนี้เราจะมาเล่นเกมอย่างอาทิตย์ที่แล้วเกมบ้าเนี่ยผมว่าเล่นนานมากแล้วเคยคิดว่าจะทำหลายรอบแล้วแต่ไม่มีเวลาทำเนี่ยเอาง่ายคือผมขี้เกียจผมขอโทษจริงๆผมขี้เกียจจริงๆผมไม่เขาเรียกอะไรแพชชั่นใช่ไม่รู้จะทำยังไงด้วยแต่วันนี้ผมว่างแล้วก็คิดว่ามาถ่ายดีกว่ายังไงแม่งก็ไม่มีอะไรลงช่องแล้วถ่ายเลยก็ผมจะไม่ได้เล่นหมดเลยนะก็จะค่อยๆเล่นไปเราจะเอาทีละคือ2 chapter ก็คือจะเป็นเก็บ2ตัวแรกเอาง่ายคือเก็บ2ตัวแรกก่อนแล้วพาร์ทต่อไปก็มาเก็บ2ตัวแล้วก็เราก็จะทำเก็บตอนจบเกมนี้แล้วก็ผมอาจจะพูดผิดพลาดนิดนึงเพราะว่าภาษาอังกฤษผมมันไม่ค่อยดีเลยนะแต่ถ้าแปลได้ผมก็จะแปลไม่ได้ก็จะพยายามแปลแล้วกันจะไม่มั่วแล้วก็ไม่รู้ว่าควรพลาดหรือไม่ควรพลาดเลยหรือเปล่าแต่คลิปนี้คลิปแรกเลยผมพลาดเลยนะครับอย่าพูดมากเลยนะเราไปเล่นเลยแชปเปอร์ที่1ฮูก้าและเจ้าหญิง You're on a path in the woods, and at the end of that path is a cabin, and in the basement of that cabin is a princess. คุณอยู่เส้นทางของป่าและในที่สุดเส้นทางนั้นมีกระท่อมอยู่หลังนึงและใต้ดินของกระท่อมหลังนั้นมีเจ้าหญิงอาศัยอยู่ You're here to slay her. มาที่นี่เพื่อฆ่า If you don't, it will be the end of the ถ้า world. คุณไม่ทำมันจะกลายเป็นจุดจบของโลกใบนี้Expo อย่างแรกเลยจุดจบของโลกเหรอที่นายพูดอะไรออกมากับ Have you considered that maybe the only reason she going to end the world is because she lost out นั่นไม่ก็ประมาณไม่คิดเหรอหรือเปล่าไม่รู้แต่ไม่ใช่ทางเดียวหรอมันไม่ใช่ทางเดียวไม่ใช่เหตุผลเดียวหรอที่เธอจะจบโลกใบนี้เพราะว่าเธอถูกขังที่นั่นฆ่าเจ้าหญิงฟังดูเป็นสิ่งที่แย่ฮะใช่ไหมคนอื่นทำอย่างนี้ไม่ได้แล้วเหรอช่างหัวแม่งกูไม่ทำหรอกครับ Have you considered that maybe I'm okay with her คุณสามารถยอมรับได้ไหมไม่ใช่ดิคุณสามารถก็อันนี้ผมไม่รู้ไอ้ consideration แปลว่าไอ้นี่ทีแรกแต่ไอ้ข้างล่างเนี่ยมันบอกว่าตัวของเราสามารถยอมรับกับโลกending ได้หรือเปล่าไม่ใช่ก็อย่างนั้นแหละโดย get some sort of reward for doing this ซึ่งฉันจะได้รางวัลอะไรหรือเปล่าในการทำอย่างนี้ครับโอเคแต่ขอบคุณ
โอเคขอบคุณที่บอกว่าฉันต้องทำอะไรสวีทไอโอเววันเดเยี่ยมฉันต้องการทำอย่างนี้แล้วมานานแล้วเวลารีเวชั่นก็จุดการเปลี่ยนแปลงจุดเจริญก็อารมณ์แบบปฏิวัติใช่ปฏิวัติเงียบแล้วก็เดินออกไปกับเธอละลาวเลยหันกลับไปแล้วก็ออกไปเลยแบบฟักอัพแป๊บนึงนะครับ นี่ผมเล่นไปแล้วแต่เป็นภาพสปอยล์นิดหน่อยแล้วกันเดี๋ยวผมขอปรับนิดนึงนะมิวสิกเอาแค่นี้พอซาวด์เอาแค่นี้พอโอเคต่อกันเลยอ่ะอันนี้ผมจะเดินเงียบแล้วเดินไปก่อนโอเค You make your way up the short path to the cabin. You'll find the princess within. ผมได้เดินระยะสั้นหรือว่าเดินทางมาอีกนิดนึงมาถึงเส้นทางของกระท่อมแล้วก็คุณจะหาเจ้าหญิงได้ครับ A warning before you go any further. เตือนที่นายจะเข้าไปก็จะทำอะไรไปมากกว่านี้ She will lie, she will cheat, and she will do everything in her power to stop you from slaying her. Don't believe a word she says. แล้วก็อย่าเชื่อใจสิ่งที่เธอพูดออกมา We're not going to go through with this, right? She's a princess. We're supposed to save princesses, not slay them. เราจะไม่ทำอะไรแบบนี้ใช่ไหมเธอเป็นเจ้าหญิงนะพวกเราต้องช่วยเจ้าหญิงสิไม่ใช่ฆ่าพวกเขา Ignore him. He doesn't know what he's talking about. เขาไม่รู้หรอกว่าเขาพูดอะไรกันอยู่เสียงมันแปลกๆนิดนึงนะเพราะว่า The interior of the cabin is almost entirely bare. The air is stale and musty, and the floor and walls are painted in a fine layer of dust. The only furniture of note is a plain wooden table. Perched on that table is a pristine blade. มีลมพัดเข้ามานิดหน่อยครับแต่กับฟลอร์วอลมีพื้นมีกำแพงปกตินะเป็นไฟเลเยอร์ออฟดัสที่จะไปด้วยฝุ่น The only feature of the note is a wooden table ก็คือเฟอร์นิเจอร์สิ่งเดียวที่มีอยู่ในห้องหลังนี้คือโต๊ะไม้แล้วก็ของที่วางอยู่บนโต๊ะคือเบลด The blade is your implement. You'll need it if you want to do this right. มีดนั้นเป็นของสิ่งเดียวมีดนั้นเป็นอาวุธแล้วคุณต้องการเพื่อทำให้ถูกต้องนั้นจะเอามีด You take the blade from the table. It'd be rather difficult to slay the princess and save the world without เอา it. มีดออกมาจากโต๊ะดีเทเตอร์ลูกค้าจะเซฟแล้วมันก็จะเป็นสิ่งสำคัญที่ฆ่าตัวเองได้แล้วก็ช่วยโลกใบนี้มันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สิ่งที่ขายไม่ได้เพื่อฆ่าตัวเองเพื่อช่วยโลกใบนี้ The door to the basement creaks open, revealing a staircase faintly illuminated by an unseen light in the room below. This is an oppressive place. The air feels heavy and damp, a hint of rot filtering from the ancient wood. If the princess really lives here, slaying her is probably doing her a favor. ภาษาอังกฤษประตูของเบสเมนต์ได้เปิดออกรู้สึกที่เป็นแบบสิ่งไรก็เส้นทางที่มันไม่มีแสงมีรูมมีโลแอร์ฟิลเฮฟวี่ก็ลมนั้นพัดแรงแล้วก็ไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรเลยช่างเลยครับอันนี้ก็ออฟฟิศเลย์ฟอร์มเอสซีแล้วก็เสียงเดินเสียงไม้ลั่นยูเดนเพรสถ้าเจ้าหญิงอยู่ที่นี่จริงๆการฆ่าเธอก็เป็นการทำสิ่งก็เป็นการทำแบบสิ่งที่เธอขออะไรประมาณนี้ไม่ได้ขอเลยก็ลงแบบว่าเราฆ่าเขาเพื่อให้เขาไปที่ดีๆกว่าอะไรนะครับ
Her voice carries up the stairs. เสียงเธอได้ดังมาถึงข้างบนดังมาถึงบันได Who's there? นั่นใครนะ นั่นใครเนี่ยผมหัวเราะดังไม่ได้นะนี่ตีนเลย She sounds dangerous. เจอ It's almost as if she's the one in charge down here. น่ากลัวก็อันตรายสโบตีไปเชียงนะมันก็เป็นอาจจะเป็นเธอในวันที่ก็เหมือนว่าถูกติดอยู่ที่ Don't let it fool you. It's all part of the manipulation. อย่าให้มันหลอกคุณมันเป็นกลลวงเราจะไม่พูดเลยนะเราจะเงียบ Good. You're still listening to reason. เยี่ยมนายก็ยังฟังเหตุผลอยู่ดี You walk down the stairs and lock eyes with the princess. There's a heavy chain around her wrist, binding her to the far wall of the basement. ผมลืมบอกอย่างนึงเลยเกมนี้ผมเห็นว่ามันจะมีอัปเดตหลายๆอย่างเลยแต่ไม่รู้ว่าจะอัปเดตคือมันจะมีอะไรหลายอย่างเพิ่มขึ้นแต่หลายๆของผมเคยเล่นของเดโมนะแต่ผมแย่มากที่ไม่ได้เล่นไม่ทันของที่มันจะเป็นคัทหรือว่าคือออริจินอลของออริจินอลจริงๆเลยผมไม่ได้เล่นแย่มากแต่ผมได้เล่นเดโมแล้วก็เก็บอาชีพเดโมหมดแล้วแต่ผมเสียดายที่ว่ามันกลับไปเล่นเดโมไม่ได้แล้วแล้วก็อันนี้คือฉบับที่มันยังไม่มีเพิ่มอะไรมาเพราะว่าเกมมันก็มีตอนจบไปแล้วเขาน่าจะเพิ่มตอนจบเพิ่มซีนอะไรมากขึ้นคุณได้เดินลงมาจากบันไดล็อกก็สมก็มองล็อกสายตาไปที่เจ้าหญิงแล้วก็น่าจะมีโซ่ขนาดใหญ่อยู่ข้างๆเธอแล้วก็มันไม่ได้ห่างจากกำแพง She's so coldly beautiful. ของอะไรวะ Is she really a threat to the ใต้ world? ดินใต้ดินไม่งคือของเขาไม่ดีเธอช่างเย็นชาและงดงามก็อารมณ์ว่าสวยในแบบเย็นชาก็จริงครับใครๆชอบใจช่างเลยเราต่อเธอจะทำลายโลกใบนี้จริงเหรอเธอจะเป็นคนจบโลกใบนี้จริงเหรอ Focus on the task at hand. โฟกัสก่อนตอนนี้ And there you are. Are you here to kill me or something? แล้วนี่ไงเธอมาแล้วเธอจะมาฆ่าฉันอะไรกันแน่อย่างแรกเลยคือไม่ใช่ดิอะไรอ่ะไม่ทำไมฉันทำไม่ใช่ดิทำไมเธอถึงคิดอย่างนั้นล่ะโอเคอย่าก้อนนี้อันนี้คิดโอเคใช่เธอจับได้แล้วฉันไม่ได้ฆ่าเธอเนอะก็อารมณ์แบบไม่ใช่อารมณ์แบบปฏิเสธแล้วแต่โอเคฉันยังไม่ได้ตัดสินใจเลยกับฉันมาที่นี่เพื่อคุยเราเงียบไป You step forward, your grip on the blade tightening as you steel your คุ resolve. ณได้เดินไปก้าวไปหน้าคุณก็กำมีด Oh? No talking then? Fine. What even makes you think you can kill me? ไม่คุยเลยงั้นก็ได้แล้วคิดอะไร Whatever make you แล้วอะไรทำให้เธอคิดว่าเธอฆ่าฉัน I'm probably chained up in this basement for a reason, right? And if that knife is the only weapon you have, you'll have to get close enough to use it. ฉันรู้ว่าฉันได้ติดอยู่โซ่หรือที่ติดอยู่โซ่ในใต้ดินนี้เพราะเหตุผลบางอย่างเพื่อเหตุผลบางอย่างใช่ไหมและมีดนั่นคืออาวุธเดียวที่เธอมีเธอต้องเข้ามาใกล้อยู่ดีใช่ไหมครับไม่ใช่เข้ามาใกล้อยู่ดีเพื่อใช้มันใช่โอเค So, you should just drop it.
Best not to risk finding out what I can do. ทำไมไม่ใช่ทำไมสิงั้นก็งั้นเธอควรดรอปมันซะมันเป็นสิ่งเดียวดีกว่าที่จะพบว่าฉันทำอะไรได้มากกว่านี้ She's unarmed. If you hesitate now, it'll be too late. เธอนั้น End this. ถามว่าไม่ได้ตั้งตัวถ้านายตั้งสติจุดนี้ถ้านายยังแบบนอกเส้นทางแต่นี่แบบ what if she is what if she is curious ก็อันนี้เป็นลองคุยกับตัวเองว่าเธอไม่ได้ถูกปั๊บหลักแล้วถ้าเธอฆ่าเราล่ะกับนายแน่ใจหรือว่าเธอก็คือไม่ได้ตั้งตัว I'm sorry can you just ขอโทษนะครับก็คุยกันว่า I'm not in the plane กับสเลเดอร์พิเศษอันนี้ผมจะให้คุณผู้ชมคือถ้าเรายังพูดอย่างนี้ Then I'm not talking to you. คือเราต้องตามตัวอยู่มันก็ใช่เขาจะไม่คุยนี่ครับคือเลตาแล้วก็ยังถือดาบ You stare at the princess, ถือได้จ้อง squinting. สมิติก็เราแบบเหมือนหน้ากลัวเป็นการจ้องตา She squints แบบ back. เนี้ยแบบเนี้ยแล้วก็เธอก็ทำกลับมา The two of you are going to do this forever, aren't you? นี่เธอทั้งที่พวกนายทั้งคู่เนี่ยจะอยู่อย่างนี้ไปตลอดกาลเลยที่พวกเธอทั้งคู่จะดูอย่างนี้ไปตลอดกาลเลยใช่ไหมแล้วก็อันนี้คือทำให้มัน You squint even harder. ทำให้มันหนักขึ้น So does she. เธอก็ดู At least nobody's dying right now. อย่างน้อยที่ไม่มีใครตายแล้วเนี่ย You're going to have to make a choice. You can't keep squinting forever. Eventually, someone is going to have to blink. ก็ลงจ้องตาครับก็อันนี้ยูgoing to have to make a choice ก็คือเราต้องเลือกมึงจะมาจ้องนี้ไปตลอดไม่ได้หรอกนะแล้วactually ก็คือสุดท้ายมันต้องมีใครสักคนเนี่ยไม่เขาไม่เจ้าหญิงก็เราต้องบลิงก็คือกระพริบตานั้นผมจะทำเอง The blade tumbles out of your trembling hands and drops to the floor with an unceremonious clang. เฮ้ยก็ถอยใจมีดเบรกได้ตกลงที่พื้นด้วยทำด้วยแผลเป็นคนเป็นดอกที่ฟลอไม่ได้ก็มีเสียง Thank you. Maybe now we can just talk. ก็อาจจะตอนนี้เราอาจจะคุยกันได้แล้วก็ Against your better judgment, you step forward to speak with the princess face to face, unarmed. โอเคยูพิเตอร์จันก็ความคิดของนายตั้งแต่การตัดสินใจของนายได้เดินและขยับเข้ามาเพื่อคุยกับเจ้าหญิงหน้าต่อหน้าอ่านก็คือ We'll be fine. ไม่ได้ตั้งตัวก็หรือว่าไม่ได้ตั้งใจ I don't know what you're hoping to accomplish here, but I can assure you there's no reasoning with her. Just make sure you don't forget about the blade on the floor. You're going to need it. ฉันไม่รู้ว่านายหวังอะไรหรอกนะจากที่นี่ฉันนั้นบอกได้เลยว่านายไม่มีเหตุผลเลยที่ฉันไม่มีเหตุผลอะไรกับเธอแล้วก็อย่าลืมเลยว่ามีดวางอยู่บนพื้นแล้วนายก็ต้องการมัน So here we are. What an awkward start to a relationship. ก็อารมณ์แบบนี่ไงพวกเราช่างเป็นการเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่awkward ก็ไม่รู้ว่ามันได้ถ้าแปลว่าแปลกมันไม่ใช่มันก็อาจจะแปลว่าแปลกได้แล้วก็อาจจะแปลว่ารวดเร็วแต่ผมว่าน่าจะแปลว่าแปลกน่าจะนะครับน่าจะใช่pretty awkward ก็คือช่างแปลกจริงกัน
relationship are you going on to me อารมณ์แบบความสัมพันธ์เหรอนี่เธออ่อยก็ลงแบบอ่อยใช่ครับอ่อยอารมณ์แบบอ่อยก็เข้ามาหาฉันเหรอก็แบบ how would I get you out คือฉันจะเอาเธอออกจากที่นี่ไหมฉันมาที่นี่เป็นความรู้สึกว่าเธอฉันมาที่นี่เพราะว่าเธอจะเป็นจุดจบของโลกใบนี้กับ there people out there who think you are going to end the world what do you have to say about it แล้วก็มีผู้คนอยู่ข้างนอกคิดว่าเธอนั้นจะเป็นจุดจบของโลกใบนี้แล้วเธอคิดแล้วเธอจะมีคำพูดอะไรกับมีคำพูดอะไรก็ลงมาว่าจะพูดอะไรถึงกับที่พยานในเราจะพูดกับเรื่องแบบนั้นหรือเปล่าก็คือว่าจะพูดยังไงกับการจุดจบโลกโดยที่มันเป็นตรงนี้เจ้าหญิงเป็นจุดจบโลกเธอเชื่อกับคุณอยู่ข้างล่างนี่นานแค่ไหน Do you know why I'm here to kill เธอรู้ไหมว่าฉันมาที่นี่ฆ่าเธอโอเค we talking we talk it up ไม่ใช่ talking เพราะว่ามันเป็นอดีตนั้นผมจะเริ่มตั้งแต่อันนี้เลย I know. I just said that. Now why are you here to kill me? ฉันรู้ฉันพูดไปตอนนี้ทำไมเธอหรือว่านายก็ได้แต่ผมจะแปลว่าเธอเหรอเขาเป็นผู้หญิงอะไรหรือเปล่าผมไม่รู้แต่มันเป็นอารมณ์แบบเจ้าหญิงใช่ไหมไม่ต้องพูดทำไมเจ้าถึงมาที่นี่เพื่อฆ่าแต่มันกระบี่เกินไปผมพูดว่าเธอดีกว่าหรือก็นายก็ได้บางทีสลับกันไปถึงฆ่าฉันฆ่าฉัน I have my reason to do things I did just come to here to kill someone without even knowing why งั้นเอานี่ก่อนนะ And yet you hesitated the moment you saw me. And you dropped your knife. If killing me was really that important, you'd have a little more gumption, don't you think? แล้วก็ตั้งแต่ที่นายพิเศษก็คือในวินาทีที่ได้เจอในช่วงเวลาวินาทีรู้สึกนายที่ได้เจอฉันคือนายได้ดอกมีดยิบคิ้วมีได้แดบอินพอร์ตให้การฆ่าฉันเนี่ยมันสำคัญมากดูไว้แฮปไปเลยก็คือกัมพิชั่นก็คือแบบก็ลงแบบว่าแรงผลักดันมั้งน่าจะแรงผลักดันนะน้าไม่คิดว่า So, someone put you up to this, right? And whoever it is, it's probably the same someone who shoved me into this dark pit and chained me to a wall. และและใครก็ตาม it's probably the same แล้วก็ต้องเป็นคนเดียวกับที่เอาฉันเนี่ยหรือว่ากูเนี่ยแหละขังไว้อยู่บนกำแพงติดล่ามโซ่ติดอยู่กำแพงในความที่มืดถึงนี้ก็เชนมีถึงหัวก็โซ่ล่ามโซ่ฉันติดกับกำแพง That's a fair question. Who chained her in this basement, and if she's so dangerous, how did they manage to trap her? Why have we been left to do their dirty work? แฟนของฉันก็ใครเป็นคนขังเธอในห้องใต้ดินกับทำไมถ้าเธอเดนเจอร์หรือว่าอันตรายจริงเราได้เรียนไม่เสร็จถูกใช่ไหมแล้วทำไมถึงต้องขังเธอแต่ไว้มีเล็บถูกเติร์ดที่แต่พวกเราต้องทำงานสกปรก Don't give away the game, and don't let her distract you. That's exactly what she wants. แล้วก็ให้เธอนั้นเขาลงก็ลงแบบว่าเปลี่ยนใจอะไรแบบนี้และสักทีชีวิตนั่นคือสิ่งที่เราต้องการ I'm right, aren't I? So who put you up to this? ฉันถูกใช่ไหมแล้วไม่ใช่ดิงั้นใครเป็นคนแต่มาทำเรื่องแบบนี้เลยนะ How would I get ไม่ใช่ไอ้เพี้ยมันไม่มีบอกครับว่าใครเป็นคนแต่ก็คือถ้าเป็นคนบอกผมก็เป็นเจอเป็นยายเลยแต่เอาเนี่ยบอกผมตรงเลยนี่เลย Don't just tell her that. อย่าบอกเธออย่างนั้นสิวะโอ้หน้านี่หน้าทุกเด็กชา
โอเคช่างเถอะไปกันต่อครับ That's cute. Do you believe that? Do you think I'm some sort of monster? เธอคิดว่าฉันคือพวกปีศาจ If I'm supposed to be capable of ending the world, then how did I wind up here, chained to a wall? เป็นตัวการที่จะ Have they told you why I'm allegedly so ทำ dangerous? ไมฉันถึงวายอัพเฮียทำไมฉันถึงมาอยู่ที่นี่โซ่ล่ามอยู่ที่กำแพงแล้วพวกเขาได้บอกนายหรือเปล่าว่าฉันอันตรายยังไงก็ลงมาอะไรอุ้ยสวยนะสวยมากมีโทยเนาะก็คือเราบอกอยู่แล้วฉันบอกว่าเธอจะบอกฉันมากกว่านี้กับ What are you going to do if I let you out ก็คือเธอจะทำอะไรถ้าจะไปทำอะไรถ้าฉันปล่อยเธอไป No but I'm sure ฉันไม่แต่ฉันเชื่อเลยว่าพวกเขาต้องมีเหตุผลของพวกเขา for keeping that information ก็คือก็เหตุซีเคก็ลงมาว่าความลับก็คือคำตอบความลับจากฉันมีเหตุผลก็คือแบบไม่ยอมมีเหตุผลที่ไม่ยอมบอกพวกเราใช่ครับแล้วก็ไม่และฉันซื่อสัตย์เลยหรือว่ายอมรับความจริงเลยฉันว่าเองคือผู้ที่ชัดสูงฉันเชื่อใจเธอมากกว่าเดี๋ยวนั้นผู้ที่ชัดคือเชื่อใจเธอมากกว่าเชื่อใจพวกเขานั้นเราถามไม่รู้เลยนะ Princess hesitates before responding. เจ้าหญิงได้คิดใช่หรือเปล่าคิดหรือว่าแบบไม่น่าใช่คิด hesitate น่าจะเป็นว่ากุ้มกังวล hesitate อ๋อใช่ครับถูกแต่เป็นหนึ่งก็คือลังเลก่อนที่จะตอบ She doesn't know. She's been down here too long to have any idea of what she'd do in another life. แล้วเธอก็มีไอเดียต่างๆในดูอินเทอร์เน็ตคือทำ She knows what she'd do. She's just searching for whatever answer she thinks you want to hear. เธอหาคำตอบที่เธอคิดว่านายต้องการที่จะได้ยินใช่ I don't think I can answer that question in a way you'd find meaningful. เจ้าหญิงมันมีคนเด็กสมาร์ทครับก็คือซื่อสัตย์ครับก็คือเขาบอกว่าฉันไม่คิดว่าฉันจะตอบคำถามนั้นได้นะ in a way you define คือเราไม่สามารถถามเธอไม่สามารถตอบได้ว่าเธอจะออกไปทำอะไร At the end of the day, whatever the two of us have going on down here is about trust. ในตอนเย็นเนาะเด็กก็คงในเช้ามืดก็ลงแบบตอนเย็นเลยตอนเย็นก็จะเป็นจบของวันไม่ว่าอะไรก็ตาม The two of us ก็คือเราสองคน have to go into down here is มาเดินดิ่งมานั่งนี้ด้วยกันด้วยความเชื่อหรือเชื่อใจ Whoever sent you to slay me claimed I was a threat to the world, but they didn't tell you why. ใครไม่รู้ที่ส่งเธอมาฆ่าฉันเขียนไว้สิถูกคือฉันจะทำลายโลกบัดพวกเขาไม่ได้บอกว่าอย่างไร That doesn't sound right to me. And I don't think it sounds right to you either. Otherwise, we'd be killing each other instead of talking. ฉันไม่ได้คิดว่ามันเป็นความฟังดูไม่ดีกับฉันแล้วก็ฟังดูไม่ดีกับเธอเหมือนกันเจอวายในทางวินิปีคิวแชตเตอร์แล้วเราสามารถอาจจะถ้าเราไม่ได้ She has a point. ฆ่ากันไปแล้วอะไรแบบนี้ There's a reason I've been telling you to question the situation, and there's a reason you've listened. คือI have been telling you to question this situation คือเหตุผลนั่นคือฉันบอกนาย to question ก็คือถามเกี่ยวกับสถานการณ์ and thus reason you have listened
ก็เหตุผลที่นายเชื่อไอ้นายฟัง So, I could tell you that I'd lead a quiet life in the woods, or that I'd open an orphanage, or that I'd do any other number of good things that I'm sure you think you want to hear. So I could to tell you whatฉันบอกได้เลยว่าฉันบอกได้ว่าฉันนั้นก็คือเรียนรู้ชีวิตในความเงียบในป่าหรือได้อะไรว่าเป็นอะไรก็คือไม่ได้หรอกเสียงนี่ผมไม่รู้นี่ผมไม่รู้จริงๆนี่ผมไม่รู้จริงๆนี่ผมจะข้ามแล้วก็หรืออันนี้ดูมอเตอร์นัมเบอร์หรือว่าจะทำเรื่องดีๆต่างๆและได้หรือว่านั่นฉันโชว์ว่านายอยากจะได้ดีก็คือทำเรื่องที่ต่างๆที่เราอยากได้ยินก็คือแบบเราเป็นผู้ชายใช่ไหมแล้วเราจะผู้หญิงสองคนเนี่ยนะครับที่ถูกขังอยู่แล้วอยากจะช่วยเธอไม่รู้ว่าเธอจะเป็นคนดีหรือไม่สุดท้ายแล้วเราก็อยากจะแบบมันสองแง่สองงามครับถ้าคนเรารักจริงเราอาจจะปล่อยแหละแล้วเราก็อยากได้เจ้าหญิงพูดว่าอยากจะทำสิ่งดีๆก็คือแบบอยากให้เจ้าหญิงทำสิ่งดีๆครับต่อไปดีกว่าอย่าพูดมาก But you don't really know me, do you? What can my word possibly be worth in a situation like this? แต่เธอไม่ได้รู้ แม่งเอ้ยเสียงแต่เธอไม่รู้จากฉันใช่ไหม What can my word possibly buy a word in a situation like this แล้วก็อะไรสามารถทำให้คำพูดของฉันเดียวก็คือเวิร์ดก็คือเป็นผลไม่ใช่ดิมันต้องอะไรสักอย่างอินแอคชั่นในสถานการณ์แบบนี้ใช่ไหมก็แบบว่ามีเวิร์ดก็คือฟังขึ้น She's right about one thing. Her word isn't worth anything. อ๋อชีละเธอพูดถูกอย่างนะเธอถูกอย่างนะคำพูดของเธอไม่ได้ถูกเสมอ Like I said, it's all about trust. Blind trust. ฉันพูดทุกอย่างเกี่ยวกับความเชื่อลายชัดนี่ผมไม่รู้ว่าเป็นความเชื่อของคนตาบอดหรือเปล่าความเชื่อที่มันมองไม่เห็นหรือว่าความเชื่อที่มันไม่ได้มัน So do you trust me, the prisoner, the victim, the princess clearly incapable of ending the world? Or do you trust whoever put me here? เธอได้เชื่อใจฉันไหมคุณคุกเหยื่อเจ้าหญิงที่จะเป็นจุดของโลกใบนี้หรือทัชหรือว่าเธอได้เชื่อใจใครไม่รู้ที่เอาฉันมาไว้ที่นี่ She's wrong. This isn't about trust. This is about risk. We stand to lose everything, all for the sake of one person, and a subjugating monarch no less. จะหลอกหรือว่าหลอกใช้เราครับแต่จะรู้เราก็จะถูกเสียทุกอย่าง all for the sake one person เพื่อทั้งหมดเพื่อคนเดียวนี่ผมไม่รู้นะผมรู้เลสเราแบบไม่อยากให้เราคือตัวหญิงต่อให้จบอะไรเราถามว่าเชื่อเธอ She hesitates before answering. You can address me as Your Royal Highness, or Her Majesty. Any honorific should do, really. เธอสามารถเรียกฉันได้ว่าYour Royal Highness หรือว่าองค์หญิงก็แบบว่าองค์หญิงกับHer Majesty ก็มันจะเป็น
เป็นคำราชาศัพท์แม่งไม่ได้เรียนคนแม่งภาษาไทยกูแม่งโอ้โหเก่งแต่ภาษาอังกฤษแล้วขนาดภาษาอังกฤษกูเก่งแต่ภาษาไทยไม่ได้เรื่องเลยภาษาบ้านเกิดตัวเองแม่งโอ้จริงๆเลยเนี่ยก็ลงแบบรอยัลไฮเนสกับมาเจสตี้มันคือรอยัลไฮเนสก็คือแบบผู้สูงส่งแต่ถ้าเป็นของเราจะเหมือนกันที่ว่าองค์หญิงครับจะเรียกว่าองค์หญิงแต่แบบรอยัลไฮเนสคือภาษาอังกฤษกับภาษาไทยคือมีคำแยกอยู่คำเดียวแต่มีความหมายหลายอย่างเหมือนภาษาอังกฤษเหมือนกันครับภาษาอังกฤษคำเดียวมีความหมายหลายอย่างแล้วก็ไอ้ภาษาไทยของเราไอ้คำว่าสมมติว่าขอบคุณหรือว่าคำว่าไม่เป็นไรมีคำว่า no problem กับ you're welcome ก็คือยินดีกับไม่เป็นไรมันไม่เกี่ยวไม่ไหวเสียช่างเลยครับเอาง่ายคือมันเหมือนกันแต่แค่มันใช้ศัพท์ต่างกันไอ้นี่ modify ชวนดูอะไรก็ได้ Again, she offers no specifics. No matter how hard you try, you'll never get a straight answer out of her. อีกครั้งที่เธอนั้นไม่ได้บอกตรงๆมั้งไม่ว่าคือคุณไม่ต้องทำงานอยู่ค่ะไม่ว่าคุณนายทำก็ตามเธอไม่ได้ตอบความจริงออกมาจากใครถ้าลองคุณอยู่ที่นี่นานแค่ไหน Too long. มากโอเค Oh, have you decided what to do with me? นายจะใช้ว่าจะทำอะไรกับฉัน You know why you're here. รู้ว่านายอยู่ที่นี่ว่านายอยู่ที่นี่ทำไมฆ่าอันนี้คือฆ่าเลยครับ อย่างแม่งอกช้อยไม่มีอยู่แค่นี้จริงๆกับฉันจะพาเธอออกไปที่นี่สำรวจก็ไม่ใช่ดิก็ลองแบบว่าไปดูที่โซ่เนี่ยโซ่เนี่ยกับฉันจะล็อกอยู่ข้างล่างนี่แหละ away down here at least for a bit we can get to know each other คือขังเธอไปข้างล่างเลยนะครับจนกว่าเราจะรู้ว่าเราจะทำอะไรกับเจ้าหญิงน่าสงสารนะแต่ผมเคยเล่นไปแล้วผมเลยรู้แต่ผมไม่บอกเลยว่าจะเป็นยังไงต่อแต่ผมรู้จริงๆว่าน่าสงสารนะคือผู้หญิงสมมติว่าคุณมาเจอผู้หญิงคนนี้สวยมากแล้วถ้าเป็นไม่ได้ก็คืออยากจะอยู่กับเธอตลอดใช่ไหมแต่แม่งกับมีช้อยมาอย่างหนึ่งคือเราต้องฆ่าเธอแค่คำนี้ครับมันสามารถระเบิดโลกได้เลยก็คือเราจะฆ่าหรือไม่ฆ่าดีเราจะเชื่อใจคนที่พูดกับเราในหัวหรือว่าคนอื่นที่มาบอกว่าผู้หญิงคนนี้อันตรายกับเชื่อเธอว่าเธอเป็นคนดีว่าเธอไม่ใช่จุดจบของแบบนี้ฉะนั้นผมจะเอาไป Oh, you have to be kidding me. มึงต้องล้อเล่นกูแน่ๆเลย You walk up to the chains binding the princess to the wall and give them a โซ่ tug. โซ่ที่มันติดกับเจ้าหญิงที่กำแพงแล้วก็แบบดึง They're large and heavy, far too solid for you to even imagine trying to break them apart. มันหนักมากเกินไปกว่าที่นายจะจินตนาการเพื่อทำลายมันได้ I'm guessing you don't have the key. และฉันเดาเธอไม่มีกุญแจใครจะมี Maybe it's somewhere upstairs. อาจจะอยู่ข้างบนก็ได้ Doubtful. Whoever locked the princess away down here intended for her to never see the light of day. They wouldn't have just left the key to her chains somewhere in the cabin. ขังเจ้าหญิงไว้ที่นี่นะมีสเนปซีแต่ใครตามที่ขังเธอไว้ที่เนี่ยไม่ให้เธอเห็นแสงตะวันแสงเดือนก็ประมาณlight of day ก็คือไม่เห็นแสงตะวันเขาไม่ทิ้งกุญแจไว้ที่นี่หรอกเขาไม่ทิ้งกุญแจโซ่เธอที่อยู่ข้างบนกระท่อมหรอกแล้วถ้ามันไม่มีกุญแจล่ะมีแค่นี้ก็คือถ้ามันไม่มีกุญแจจะมีเดียวเหมือนกับขึ้นไปข้างบนเช็คอัพสเตย์ก็คือขึ้นไปบันไดเพื่อมี
ที่หนึ่งแม่อีไอ้น็อตไม่มีอะไรถึงแม้จะไม่มีอะไรแค่บางอย่างเพื่อเอาสลบอะไรพวกนี้ครับเพิ่มหัวใจครับ I'll be here. ที่อยู่ที่นี่นะ You attempt to make your way out of the basement, but the door at the top of the stairs slams shut. You hear the click of a lock sliding into place. ชุมแม่งใช้ฟอนต์ครับแม่งใช้พลังแม่งใช้แม่งเริ่มหลอนบ้านฮอนเต็ดคุณเลือกที่จะเดินขึ้นมาข้างบนไปข้างบนจากห้องใต้ดินแต่ประตูข้างบนสุดได้ปิดต่อหน้าต่อตาคุณยูเฮเดคลิกก็คือเสียงล็อกเป็นตัวปิดเสียงล็อกเข้ากับที่ Is someone else here? มีคนอยู่ที่นี่เหรอคือเฮ้ยเล่นวีเอาท์เพียก็คือเฮ้ยเอากูออกไปที่นี่ครับกับทายเดี๋ยวก็คือแบบพังก็ลงแบบว่าชนครับชนกับลงไปข้างล่างเราลองทำอะไรสักอย่าง Your shouts and pleas are met with silence. คุณตะโกน please คือการเสียงห้องคุณนั้นได้พบกับก็คือแม่งเราไม่มีเสียง You're here to slay the princess, and you won't leave until the task is done. นายก็จะไม่มีวันออกจนกว่างานจะจบ You try the door, but it's locked from the outside. I'll repeat myself once again. You're here to slay the princess, and you won't leave until the task is done. คือเราชนประตูนั้นถูกล็อกจากข้างนอกและฉันบอกอีกครั้งเลยฉันบอกอีกครั้งกับตัวฉันเองนายมาที่นี่เพื่อฆ่าตัวอยู่และให้นายจะไม่มีวันออกไปจนกว่างานจะเสร็จ You make your way back to the bottom of the stairs. This would have been so much easier if you'd simply slain her like you were supposed to. เอาตัวเองลงมาจากข้างบนนั้นจากบันไดตอนนี้มันง่ายมากที่นายจะฆ่าเธอเหมือนกับสิ่งที่นายควรท Easier for whom? ำง่ายกับใครล่ะ Easier for ง่าย everyone. กับทุกๆคน I heard the door slam. They locked you down here too, didn't they? ฉันได้ยินเสียงประตูปิดพวกเขาล็อกก็คือขังเธออยู่ล่างนี้ด้วยใช่ไหม The knife. Pick it up and cut me out of here. หยิบขึ้นมาแล้วก็ตัดฉันออกไปจากโรงเรียน You won't like what happens if you do that. ว่าทำนายทำอะไรนายไม่ชอบแม่ทำนายทำเซฟครับเซฟเราเซฟ Against your better judgment, you place the blade against the princess's arm, just above the massive, unyielding chain. แต่การตัดสินใจของนายเอามีดเสร็จอาร์มคือได้เอามีดวางบนแขนของเธอแล้วตัวหญิงแล้วก็มีสถาบันหนึ่งก็คือตัดจนมันกระดูกหัก You cut into her flesh. และได้ตัดไปเนื้อของเธอ The blade is sharp, and you make quick work of it. Before long, you're able to crack through bone, and she pulls the bleeding stub of her arm through the iron gauntlet. พอลองรู้ว่าจุดแข็งก็คือนายเลือกการหักกระดูกและเธอก็ได้ชี้พูดอย่างนี้คือดึงจุดมือของเธอออกจากไอรอนก็คือออกจากโซ่ออกจากตัวที่ล็อกออกจาก She didn't so much as utter a sound. เธอไม่มีเสียงก็คือไม่มีเสียงร้องเลย Free from her bindings, the princess turns to face you, her fierce gaze meeting your eye. การช่วยเหลือเธอการช่วยเหลือเธอแบริ่งเสียเธอเฟรนเธอได้มองเจ้าหญิงได้มองหน้าคุณเสียเกสในที่อยู่ไอก็คือดวงตาได้มองไปที่ตาของเขา How is she so composed after losing an arm? It's like she isn't even bothered by it. เธอต้องสติได้ไงตั้งแต่เธอเสียแขนเหมือนกับว่าเธอไม่ได้รู้สึกเลยหรือว่าไม่มีมัน Thank you. Now let's get out of here. ขอบคุณเอาไปจากที่นี่กันเสียงผมแม่งเหมือนภาคตูละครผู้ชายว่าแบบแม่ง
แตกเสียงขาแตกเสียงแตกแม่งก็ไม่ได้เล่นเกมสนุกไงมันก็เลยเสียงเป็นแบบนี้แหละเดี๋ยวเผื่อว่านี่ผมอาจจะแบบพาเพื่อนชัปเตอร์ต่อไปอาจจะพาเพื่อนมาแก๊งผมอาจจะมารีแอคชั่นกับที่ผมเล่นอยู่นะอาจจะได้แบบเฮฮากันเลยครับคือวันนี้มันออกสตรีมตี 1 ตี 2นี่ตี 2แล้วเนี่ยเดี๋ยวชัปเตอร์หน้าเลยครับ No, we won't have any of that. The stakes are too high. You can't just let her escape into the world. No, I just can't let her escape into the world. ไม่เราจะให้สเต็กอาจจะให้มันมากกว่านี้ไม่ได้แล้วนายจะทำให้เธอออกไปจากที่นี่ได้ไม่ให้คือเราไม่สามารถทำให้เธอออกไปจากที่นี่ได้กับออกไปจากสู่นายจะไม่สามารถให้เธอออกไปหาโลกเบื้องบนได้ไม่ฉันตั้งหากที่จะไม่ให้เธอออกไปจากโลกออกไปหาโลกเบื้องบน As the princess approaches the bottom stair, your body steps forward and raises the blade. ในตอนที่ในวินาทีที่เจ้าหญิงนั้นได้บอททอมสเตย์ก็คือไปกลางไปตรงบันไดไปตรงบันไดครับ Your body step forward and rise คือร่างกายของเราได้เดินไปข้างหน้าแล้วก็ชูดาบขึ้นหรือว่ามีด Wait, this isn't fair. You can't just do that. มันไม่แฟร์กันเลยมึงทำอย่างนี้ไม่ได้ด้วย Watch me. ดูฉันเซเลถ้าเราเลื่อนมาข้างล่างนี้เราจะเห็นว่าวอนเธอคือเตือนเธอเซเลนั่นเราเตือน Stop that. หยุดนะ I thought this was a little too easy. คิดว่ามันจะง่ายเกินไป Your body lunges forward to sink the blade into her back, but the princess swiftly moves out of the way before you can connect. ตัวของนายได้ขยับไปข้างหน้าเพื่อจะแทงหลังเธอด้วยแค่ซิงเดอะเบรกเพื่อจะเอามีดแทงเข้าไปที่หลังเธอแต่เจ้าหญิงได้สำเร็จก็คือแดชหลบกับแดชหลบเอาอยู่ก็คือหลบไปทางอื่นก่อนที่นายแทนของเนี่ยก็คือก่อนที่จะทำต่อไป Stop it. Stop resisting me. I am trying to get you out of here alive. หยุดขัดขืนกูแล้วกูเลยจะทำให้พวกเราออกจากที่แบบมีชีวิตถ้าเราเรื่องมาอีกเราก็จะเจอขัดขืนครับแล้วก็ต่อ The blade. พออยากได้ Move the blade. เจ้าหญิงคนแรกก็จริงๆก็แสดงได้ครับมันก็ได้เหมือนกันมีดขยับมีด You're doing your best to help me, aren't you? I can see the conflict in your eyes. พยายามทำคือทำ the best ก็คือทำดีสุดแล้วเพื่อจะช่วยฉันใช่ไหมล่ะฉันสามารถเห็นมันในสายตาของนาย I'll make this quick. ทำให้มันไว She steps forward and pries the blade from your rigid hands. เธอได้เดินมาข้างหน้าเลยเอามีดมาจากมือของนาย Maybe I'll see you in another life. บางทีฉันอาจจะเจอนายในชาติหน้าก็ได้ Then she slits your throat with an almost clinical ease. แล้วเธอก็ได้คือปาดคอเราแบบวิทย์ก็คือไม่มีแบบปาดคอเราด้วยแบบความเย็นชาก็ลงแบบว่าปาดไปเลยอะปาดแบบค่อยๆปาดแบบใจเย็น Her face remains unchanged as she watches you collapse to the ground, blood flowing from your butchered สี neck. หน้าของเธอไม่ได้เปลี่ยนไปและเธอก็ได้มองไปล้มลงไปกับพื้นเลือดได้ไหลออกมาจากคอ This is the end, isn't it? นี่จุดจบใช่ไหมนี่คือจุดจบใช่ไหม I'm afraid it is. Everything goes เพราะ dark ว่า and you เป็น die. อย่างนั้น I hope it was worth ทุกอย่าง it. มืดและนายตายโค้ก็คือคุ้มค่าฉันคิดว่ามันคุ้มค่าแล้วล่ะคือจริงๆแล้วความตายมันจริงๆน่ากลัวมากแต่จริงๆแล้วเราไม่ต้องไปกลัวเพราะเราไม่กลัวความตายเราก็ไม่กลัวผมบอกไว้ก่อนเลยครับถ้าเราตายไปภาพมืดปุ๊บเราก็เกิดใหม่ครับเชื่อผม
จะไปอยู่ที่ที่ดีกว่าเรานั่นคือที่ที่สมองจัดหาให้เลยเดี๋ยวเกิดใหม่แล้วไม่ต้องห่วงแค่เราไม่รู้สึกที่เราไม่อยากตายเพราะว่าเราน่าจะรู้สึกอันนี้มากกว่าครับเห็นไหมเดี๋ยวผมไว้พูดท้ายคลิปดีกว่าเอาง่ายคือเสียดายครับเสียดายชีวิตนี้ชัปเตอร์ที่2นักโทษ You're on a path in the woods, and at the end of that path is a cabin, and in the basement of that cabin is a princess. You're here to slay her. If you don't, it will be. เราก็จะทำเหมือนเดิมเลยครับเดินไปที่กระท่อม A warning before you go any further. คำเตือนก่อนที่นายจะทำอะไรไปมากกว่านี้ She will lie, she will cheat, and she will do everything in her power to stop you from slaying her. Don't believe a word she says. ก็เราแบบเล่นเหลี่ยมครับเล่นเหลี่ยมแล้วก็ดูก็ผมก็เคยพูดไปนะว่าขี้โกงทำก็มันตอนแรกครับทำทุกอย่างพลังของเธอเพื่อหยุดเราไม่ฆ่าเธอ Yes, yes, don't believe a word she says. Just go in, take the knife, and do what you're supposed to. เสี Wing. ยงสกิปบิลิที่อะไรไม่ใช่ครับไม่ใช่มันเสียงของขี้ระแวงคือเสียงแห่งการระแวงก็คือเสียงระแวงใช่อย่าเชื่อใจของเธออย่าเชื่อใจที่เสียงคำพูดของเธอที่เธอเชื่อใจคำพูดที่เธอพูดออกมาไปข้างในแล้วก็หยิบมีดแล้วก็มันจุดสมมติก็คือทำสิ่งที่นายควรทำซะแล้วก็กระพริบตาครับ Did you just say wink out loud? นี่นายพูดวิ้งกระพริบตาออกมาเหรอ No, I didn't. Wink. ไม่ฉันไม่ได้ทำวิ้งกระพริบตา Just ignore this clown and focus on the princess. ช่างหัวไอ้ตัวตลกบ้านี่แล้วโฟกัสไปที่เจ้าหญิงดีกว่าเราเข้าแล้วนะว้า The interior of the cabin is less a cozy woodland retreat and more like a dungeon. A few pathetic wisps of starlight attempt to illuminate the cold, uninviting stone walls, and thick, wrought iron bars barricade the windows, reminding anyone who enters that this is a prison. ผู้บรรยายนี่เก่งนี่ไว้เสียงภาคนี่ดีมากครับเขาบอกว่าตั้งแต่ที่คุณเข้ามาเนี่ย The less cozy woodland ที่เป็นไม้เดินเจียนก็คือจากไม้ข้างนอกกลายเป็นก้อนอิฐที่มันเหมือนดันเจียนก็เหมือนแบบก็ดันเจียนนะครับคือข้างในนี้เต็มด้วยความเย็นกำแพงหินแอนติวูดไอรอนบาร์แล้วก็ตรงนี้ครับบาร์เคดก็คือรั้วที่กั้นหน้าต่างไว้ไม่มันใครที่เข้ามาแล้วใครที่เข้ามาแล้วจะได้คิดว่าคือให้รู้ว่านี่คือ The only furniture of note is an iron table, bolted to the floor, a pristine blade perched on its edge. เฟอร์นิเจอร์สิ่งเดียวก็คือเฟอร์นิเจอร์อย่างเดียวที่อยู่ที่ในที่อย่างนี้นะคือโต๊ะเหล็กแล้วก็ไว้ถูที่ติดอยู่กับพื้นแล้วก็ดาบที่น่าจะขึ้นชั้นหนึ่งนะครับ The blade is your implement. You'll need it if you want to do this right. ดาบที่ไม่คมก็ถ้าดาบไม่คมเวลาตัดอะไรนี่มันทรมานมากครับคือคุณต้องทนทุกข์ทรมานแต่ที่อะไรตัดออกไปใช่ไหมมันจะทนทุกข์ทรมานมากครับแล้วก็มีดสิ่งที่นายอยู่ในนี้อันนี้ผมไม่รู้เลยแปลว่าอะไรน่าจะแปลว่าใช้นายต้องการมันเพื่อดูดีไซน์ทำสิ่งถูกต้อง You did say anything about the mirror นายไม่ได้พูดอะไรเกี่ยวกับกระจกที่มือกับ post mirror คือเดินเข้าไปหากระจก take the blade แล้วเรา
He definitely did not. Does a mirror not count as furniture of note to you? Because it should. เขาไม่ได้พูดกระจกนั้นไม่ได้ถูกนับว่าเป็นเฟอร์นิเจอร์หรือเฟอร์นิเจอร์ในโน้ตของนายหรอกที่เขาโชว์เพราะว่ามันต้องนับ There isn't a mirror. There's a table, the blade sitting on the table, and the door to the basement. There's nothing else in here. มีมีดอยู่บนโต๊ะแล้วก็ประตูของใต้ดินแล้วก็ไม่มีอะไรอีกแล้วอะ There's definitely a mirror. มันมีกระจกจริง There isn't. ๆไม่มี I think you know what we have to do. รู้แล้วว่านายรู้แล้วพวกเรารู้ไอ้ติงฉันรู้ว่านายวัดวีแฮปคือพวกเราต้องทำยังไงทำไมนายถึงโกหกนะก็คือทำไมนายโกหกก็ I want to look at myself I want to see how handsome I am doesn't matter ก็ไม่สำคัญหรอกกับอันนี้แหละ Let's not get caught up in vanity. Is this some sort of rehearsed bit? Use your eyes. There is no mirror. Why would I lie about something so meaningless? What good would it even do? ช่างมันไม่เข้าใจมันยุตัวอายใช้ตังค์มันเซ่มันไม่มีกระจกทำไมฉันต้องโกหกด้วยวะ What's going on with our อะไรสิทำเลยเราไม่กระจกเลยนะ We walk up to the wall next to the basement ต้อง door. เดินไปหาที่กำแพง It's a wall. There isn't much to see here. ที่อยู่ข้างๆประตูมันเป็นกำแพงไม่มีอะไรจะเป็นตรงนี้ This really isn't funny. นี่มันไม่ตลกเลยนะจับ You reach forward and rub your hand against the cabin wall. I hope you know how ridiculous you look right now. น้าได้เอามือรีเซิร์ฟแบบจับโยแฮนเกตมันเป็นบอกก็คือกระทบกับกำแพงของกระท่อมไอ้โคบยูโนฮาวก็คือฉันบอกว่านายรู้ว่านายน่าเกลียดนายน่าเกลียดขนาดไหนตอนนี้ But it was there a second ago. ไม่เกลียดเพื่อวินาทีที่แล้ว And now it's gone. If he doesn't want us to know about it, it must be important. We should keep our eyes peeled. Maybe it'll be back. ถ้าเขาไม่ต้องการให้พวกเรารู้กับมันมันต้องเป็นสิ่งสำคัญมากพวกเราควรคิดเอาอะไรก็คือแบบเปิดตาแล้วก็ลงไปว่าสังเกตตลอดไม่มีถ้าสังเกตอยู่ตลอดเวลาอาจจะกลับมาตอนนั้นก็ได้แล้วก็ยิบมีดแล้วก็ Good idea. The door to the basement creaks open, revealing an old stone staircase. A few sputtering torches attempt to vaguely illuminate your path, dancing across glimmering patches of slimy moss on the stone steps. If the princess lives here, slaying her would probably be doing her a favor. เขาพูดข้างล่างนี่เหมือนเดิมก็ประตูเปิดแล้วแบบประตูใต้ดินนี่เปิดออกเดี๋ยวให้โอแอดโอสโตนก็คือทั้งสองข้างทางมันเป็นหินเก่ามากเป็นแค่ครับมันพังคุณสิ่งของก็เป็นสิ่งถ้าไอ้กลางๆผมไม่รู้เลยว่าแปลงข้างล่างสุดนี่ก็คือถ้าเจ้าหญิงคือเหมือนเดิมนะถ้าเจ้าหญิงใส่ยูนิตจริงๆตามค่าเธอกับเรื่องเธอเฟเวอร์คือทำเพื่อเธอ Her voice, harsh but controlled, carries up the stairs. เสียงของเธอซึ่งหมายความว่าเลือกเย็นแบบคือไปควบคุม Is that a visitor I hear? Please, come downstairs. It's been a while since I've had company. ถ้ามีนักท่องเที่ยวเหรอไม่ใช่สิวิสิเตอร์ก็รู้ว่าผู้พบฉันได้ยินได้โปรดลงมาข้างล่างนี่สินี่มันนานมากแล้วที่ฉันยังไม่มีบริษัทก็ให้เขาเป็นคือไม่ได้คุยกับใคร I wonder what visitors she could be referring to. Were we not the first? ซึ่งหวังว่าวิสิเตอร์คือนักท่องเที่ยวนะผู้นักเดินทางที่คือแต่เราไม่ใช่คนแรกใช่ไหม
You walk down the stairs and lock eyes with the princess. She looks up at you, the heavy collar around her neck clanking loudly as she moves, the chains binding both her wrists to the far wall, joining the metallic chorus as she adjusts her hands in her lap. แม้จะเดินลงมาจากบันไดสบสายตาไปที่เจ้าหญิงเธอได้มองขึ้นมาที่นายเฮฟวี่คอยแล้วก็คือมีโซ่ขนาดใหญ่ได้ล้อมรอบคอที่เธอไว้แค่กิ้งอาร์มซาก็คือมีเสียงโซ่ดังแบบแรงๆในตอนที่เธอได้ขยับมือโซ่นั้นได้ล้อมรอบมือทั้งสองข้างของเธอในฟาวอใจคือในตอนนั้นเธอก็ได้เอามือของเธอมาวางไว้บนตัก Should we be worried about the one around her neck? เราควร Why would you be worried about her restraints? If anything, they'll make your job easier. โซ่ที่อยู่ตรงคอเธอหรือเปล่าทำไมนายถึงระวังไม่ได้บริบอกเลยก็คือต้องระวังเธอด้วยล่ะที่ไม่ได้ติงในวิเมคจบสิทั้งที่ทุกอย่างมันสามารถทำให้งานของนายง่ายขึ้น Have you noticed the empty chain on the wall? Odd that in a place where everything seems to serve a distinct purpose, there would be something so obviously useless. นายได้เห็นโซ่ที่ว่างเปล่าไหมที่ติดอยู่บนเพลงว่าที่เพลงเป็นเสียงWhat an interesting development. Why don't you have a seat? The two of us should chat before you bury that thing in my heart. เป็นอะไรที่น่าสนใจมากทำไมไม่มานั่งแล้วเราสองคนจะได้คุยกันก่อนที่นายจะเอาสิ่งนั้นไปแทงเขาอยู่หัวใจไม่นักฉันไม่มั่นใจฉันดูสิก็คือเราแบบว่าทิ้งเจ้าหญิงไว้ครับไม่รู้ว่าจะทำยังไงคุยกับนั่งกับเธอกับฆ่าเธอเลยแล้วไม่นั่งกับเธอ You step towards the princess, but she stops you before you get too close, holding up one shackled hand. คุณได้เดินไปหาเธอแต่เธอได้หยุดคุณเพื่อที่คุณจะเข้าไปนั่งใกล้เธอ holding up one shackled hand แล้วก็ส่งสัญญาณ There's fine. I'd prefer we keep some distance until we've sorted this out. ฉันต้องเข้าใจฉันต้องให้มั่นใจว่า soft is soft ก็คือแบบ That's reasonable. We do have a weapon. Might as well put her at ease. ไม่แปลกหรอกเพราะว่าเรามีอาวุธซิดโค้ดคือนั่งใกล้ๆกับซิดแวร์ยูเวอร์ทูซิก็คือนั่นกันครับ You do as she asks and sit on the floor, still a good distance away from her. You do as she act and sit on the floor คุณได้ทำตามที่เธอบอกบนพื้นอย่างน้อยก็ยังดีกว่าอย่างน้อยก็ดีที่ได้หาใจเลย Thank you. ขอบคุณ Now, what are your intentions for me? แต่ทำอะไรกับฉันล่ะ What do you mean intention มีอะไรมาผมไม่รู้นะผมไม่รู้จริงนะแต่ขอเวลาผมนะครับ intention การแทรกแซงนะหมายความว่าการแทรกแซงหมายความว่าไงการแทรกแซงโอ้เขียนความตั้งใจฉันมีความตั้งใจเพื่อฉันนะความตั้งใจของฉันเหรอเธอหมายถึงอะไรอ่ะยืนเรียนอะไรฉันไม่เคยมาที่นี่แล้วฉันเป็นคนเดียวใช่ไหมที่เคยจำได้เกิดอะไรขึ้นเธอจะฉันตายเหรอได้เดี๋ยวเราจะต้องโซ่อย่างหนึ่ง
ฆ่าเจ้าหญิงอันนี้ก่อนนะครับ Yes, your intentions. ใช่ You have a knife. What are you going to do with it? Why are you here? เธอมีมีดแล้วก็ไม่อยู่คนเดียวเธอทำอะไรกับมันแล้วทำไมเธอถึงอยู่ที่นี่ There isn't a keyhole in these shackles, so I'm afraid my only way out is surgical removal. มันไม่มีลูกกุญแจในนี้หรอกนะฉันเกรงว่าทางออกของฉันคือเซอร์เคิลก็คือการรีมูฟก็คือแบบเอาแม่งออกไปหมดเลยหรือไม่ก็ตัดต้องตัดจริง Is she forgetting about the shackle on her neck? ๆเธอลืมไปหรือเปล่าว่าโซ่ที่อยู่บนคอเธอ Or does she think she'd survive a beheading? หรือว่าเธอคิดว่าเธอรอดจากการตัด You're right. Maybe she's delusional. All the more reason not to trust her. นายก็ถูกในวิชาดิจิทัลออเดอร์มูสซึ่งมาถึงจะเชื่อและนั่นคือเหตุผลทั้งหมดที่ไม่ Unless she really could survive. จนกว่าเธอจะรอดจริง Though I suppose you could just be here to kill me. But I don't think that's in either of our best interests. ๆฉันคิดว่านายจะมาค่ะอยู่จะมีคิดว่านายจะมาที่นี่เพื่อฉันแต่ฉันไม่คิดแต่อีเดอร์ฉันไม่คิดว่าพวกเราทั้งคู่มีสิ่งที่ฉันคือไม่ใช่ความตั้งใจของนาย I've been here before Oh, are we acknowledging that? I thought we weren't going to give away the game. But yeah, I remember. จะไม่จดจำจะที่โกwe were going give away คือไม่ทิ้งเกมก็คือจำเรื่องราวเก่าได้ใช่ฉันจะจำสิ่งนั้นได้ So you've already been here. น้ำนายเคยมาที่นี่แล้วสิ As much as I would like to remain in denial, it's no use. This has complicated things. เรียกอะไรถึงไม่ช่างมาเถอะ It's complicated things. How exactly? การคอมเพลตนั่นสิ exactly ใช่ไหมล่ะ Ideally, this was supposed to be one and done. You go to the cabin, you heroically slay the princess, and in the process you save the entire world from being damned to oblivion. ในบลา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 ประเด็นก็คือการก็คือเราต้องมาที่นี่ก็จำเราทราบครับกูแค่มาที่กระท่อมมาที่นี่เพื่อฆ่าเธอและ The situation right now, where you're getting a second shot at things, is a contingency. อันนี้ผมไม่รู้ A contingency for what? คอนเทนต์ซีของวันคอนเทนต์ซีเพื่ออะไรนะ For you failing, เอ้า obviously. And you being here means that things are going to be a lot harder than they were. โดนสเปซบาร์ I really shouldn't say anything else. I'm just going to make it worse. Just good luck. ฟอร์ฟิวฟิวเพื่อให้ล้มเหลวไอ้เด็กแล้วแอมจะเพื่อนไม่รู้ว่าอย่างนั้นก็ตามฉันอาจจะทำมันแย่ขึ้นใช่ไหมนั้นโชคดี If you knew this could happen, why didn't you tell us? All of this is incredibly valuable information. It would have changed our actions considerably. ถ้านายรู้อย่างนี้ตั้งนานแล้วทำไมนายไม่บอกเราล่ะอ๋อไม่ใช่ฉันไม่ใช่เราได้เปลี่ยนเราได้รับเปลี่ยนจากเพื่อรับตัว I needed you to be in the dark for as long as I could keep you there. It's important. Necessary, even. ฉันอยากให้นายอยู่ในความมืดไว้ And maybe I wanted to be the first version of me that you met. I didn't want to be confronted by the alternative. และฉันน่าจะให้นายพบกับเวอร์ชันแรกของฉันได้อยู่ในที่นายเจอแล้ว I didn't want to be the first That's pathetic. I never said I wasn't. ฉันไม่เคยบอกว่าฉัน I get it. It would be pretty upsetting, wouldn't it? To know that you might not be the first version of yourself. At least we can remember what happened before. ครั้งแรก Seems like we should count ourselves lucky for that. ไม่ใช่ตัวแรกของนายหรอกแต่ที่มีแค่นี้ว่าเกิดอย่างไรเราก็จะจำได้ว่ามันเกิดอะไร
Exactly, he gets it. You're lucky, so don't waste that luck by messing it up again. All right? นั่นน่ะสิ exactly ใช่ ก็เขาเข้าใจแล้ว เพราะฉะนั้นนายห้ามนายโชคดี อย่าเสียเวลาก็เลยอย่าให้การโชคดีครั้งนี้เสียเมสซิ่งสัมผัสอย่าให้มันแบบเสียหายแบบสตั๊กก็แบบว่าฟักอัพอะครับแบบทุกอย่างพังอีกครั้งโอเค Moving on. Why is it important for us to be ignorant? How is it ever helpful to be in the dark? ไม่สน how is it very helpful คืออย่างไรคือมันจะช่วยจะมีนะช่วยการที่อยู่ในความมื The ด more I say, the more your mind will swim into dangerous waters. Even saying that is too much. ที่จะพูดเท่าไหร่ความคิดของนายก็จะว่ายอยู่ในน้ำที่อันตราย even saying that is ถึงแม้จะพูดอย่างนั้นมาก Your success hinges on you having imperfect information. For the sake of the entire world, you need to accept that. 'I won't. Fine. But you won't get another word from me on the matter. นายก็ไม่ได้คำอะไรจากฉันเหมือนกัน Yeah, sure. We'll see about that. Just give it a rest. This isn't helping. ช่วยเธอไม่ช่วยเลย Focus. This is a serious situation. You shouldn't be daydreaming. โฟกัสสินี่มันสถานการณ์ซีเรียสนายจะมาฝันกลางวันไม่ได้ What happened after that เกิดอะไรขึ้นหลังจากที่ฉันตาย Nothing happened. ไม่มีอะไรเกิดขึ้น You died. I went upstairs. I couldn't leave. I found myself in a new place in chains again. More of them. ฉันเจอฉันในที่ใหม่ในโซ่อีกครั้งหนึ่งแล้วก็คนอื่น And now you're back. แล้วเธอก็กลับมา Is that really all she knows? นั่นคือเธอรู้จริง It's not like we have much of a clue about how things work. And she's probably even more in the dark than we are. You're looking at me like I might be hiding something. I'm not. I guess it's possible she really doesn't know anything. Maybe both of us are stuck in this loop without any idea why or how. I don't know, but you could always try it on. Maybe it'll fit. I hope I don't actually have to say this, but please don't lock yourself in chains. We need you ambulatory if you're going to save the world. ฉันหวังว่าฉันไม่ต้องพูดอย่างนี้นะแต่ได้โปรดอย่าขังตัวเองกับโซ่ในโซ่ปกป้องในโพสิชันก็คือพวกเราจะเป็นพวกเราสำคัญนะในโพสิชันมันจะมีงานกับโพสิชันแม่งอะแต่นี้อยู่กับตัวที่เซฟอยู่นายต้องอยู่เพื่อปกป้องเราไว้นี้ช่างมันเถอะผมไม่รู้จะพูดยังไงใช่ไหมก็คือไปหาโซ่นั่นนะอ่ะเปิดวิธีหาไปดูเพื่อจะถามว่าเธอจะทำอะไร
Let me borrow that knife. ให้ฉันได้มีด Don't worry, you'll get it back. That's ominous, นั่นมัน but she seems confident. Whatever it is she has planned, I think she knows what she's doing. ไม่ว่าอย่างไรก็ตามและฉันคิดว่าเธอรู้ว่าเธอต้องทำอะไร Oh, please, she's just putting on an act to disarm you. That much should be obvious. In case you need to hear a voice of reason, it would obviously be unwise to give away your only weapon. เคสยูทูบเฮียว่าในเคสก็คือเคสก็คือในแบบนี้เราต้องได้ยินเสียงของเหตุผลที่ถูกอันเป็นคือไม่ควร give away เอาที่อยู่ไม่ควรให้อาวุธอย่างเดียว Though if she isn't bluffing, whatever she has planned might be for her benefit alone. There's no guarantee that what's good for her is good for us. ว่าที่มันดีกับเธอก็คือ So, what should we do? แล้วเราควรทำยังไง I don't know. I'm just spelling out our options, listing the pros and cons. พูดออกไปช่างของเราสโปร์ Then let me help you. I'll start with the cons. If you're handing her your weapon, the cons are that she might use it to escape and end the entire world. And she might use it to kill you. น่าจะสามารถมันจะเริ่มด้วยความหลงเลยเหตุผลนะมันไม่เหตุผลนะมันจะใช้มันเพื่อออกไปแล้วก็จบโลกใบนี้มีดบ้านนี้ที่อยู่เนี่ยแล้วก็ไอซีก็คือใช้ราคาเราด้วย That doesn't sound great. ให้ฟัง What about the pros? คอนก็แบบว่าผิดก็คือแบบโปรกับคอนก็คือโปรก็คือเนี่ยครับสนับสนุนกับคอนก็คือแบบโปรคือก็ดีคอนคือก็เสียอะไร There are none. ไม่มี The pros are that we can't trust him, possibly even more than we can't trust her. Whatever she has planned could do something to mess with what he has planned. Or maybe they're both screwing us over in their own ways. Whatever she can do, they mess with what he has or maybe the thing about screwing us. ยังไงก็ดีกว่าที่ mess with what he has planned ดีกว่าที่เขาไอ้นั่นมันวางแผนเอาไว้หรือพวกเราอาจจะ screwing us over in their own way หรือว่าจะจบลงด้วยเหลวแล้วก็แบบขวาน้ำเหลวในทางของเรา คือเราไม่ให้ความเรา You listen that I have this one listen to this you have this touch like I'm not giving you one I can cut you touching you ฉันเชื่อใจเดี๋ยวฉันไม่ให้คุณหรอกคือ listenจะมีเหตุผลหลายอย่างเลยที่ไม่เชื่อใจเธอไม่เชื่อใจฉันใช่ไหม I'm not giving you ก็คือฉันไม่ให้บทเราเคสอยู่ก็จะจุดอยู่คิวจะคิวแล้วก็ในเวลาเดียวกันคุณลืมแล้วนายลืมเรื่องนี้ว่าเธอจะฆ่าฉันในครั้งนี้ฉันสามารถตัดเธอออกไปได้นะไม่ให้เอาเธอหรอกโอเคฉันเชื่อใจเธอ If you want to leave I'm going to leave ไม่ได้เป็นวันเดียวเองถ้าอยากจะเป็นคนออกถ้าเธออยากจะออกต้องเป็นคนต้องมีอาวุธอยู่เท่านั้นเรามาอยู่กับมันเราเป็นคนตัดเลยก็เหมือนเดิมนั้นถามว่าใครไม่เอาผู้หญิงสาวสวยเฉลี่ยของเราไม่เชื่อใจเรา I do. So I guess this all comes down to which of us caves first. And it's not going to be me.
extremely patient. Probably better if we take action anyway. No use trying to wait her out. That's playing to her strengths. Slide it over. No, absolutely not. I am not letting you hand your only weapon over to the world-ending princess. Until you come up with any other idea, like, say, I don't know, doing your job and slaying her, you remain rigidly in place. You tried this last time. Do you want to know how it went for you? Oh, I remember. She killed us, which, by your estimation, ended the world, right? โอ้ฉันจำได้เธอฆ่าเราวิชวายุก็คือมันเป็นของนายอันนี้ the world จุดจบโลกใช่ไหม Oh, well, try to take over, Bonnie. คือเราไม่ก็คือบ่น Exactly. If I were you, I wouldn't be too keen on repeating your mistake. Hell, we could even force your hand and do it ourselves. I'm not afraid of dying again. Are you? what to be ไม่พลาดอีกแล้วนาย hell hell we could even fought you ว่าพวกเราก็สามารถบังคับมือเอาเสือเราทำด้วยตัวของเราเองฉันไม่กลัวที่จะตายอีกรอบหนึ่งแล้วนาย A little. นิดหน่อย I think you got your point across. Fine. คิดว่านายไม่ได้ You slide the blade across the floor. นายจะสไลด์มีดที่พื้น The princess maintains unsettling eye contact as she reaches down to pick it up. สบตามาที่เราแล้วก็ได้เสือก็คือแบบว่าเสือก็คือแบบหามีดคือแบบหยิบมีด Thanks. ขอบคุณ She pulls up her hair, smiling slightly as she raises the blade to her throat. ผมควรเซ็นเซอร์ได้ไหมแต่ถ้ามันก็ไม่ใช่จริงหรอกมันไม่ใช่จริงๆหรอกแต่มัน งั้นเดี๋ยวผมเซ็นเซอร์ให้แล้วกันครับหรือไม่เซ็นเซอร์ดีก็มันก็จะแต่ตัดแขนเมื่อกี้แล้วก็แต่มันก็มาตัดแขนสิแต่นี่มันตัดหัวเลยมันงั้นเดี๋ยวผมเซ็นเซอร์ให้แล้วกันครับเดี๋ยวเซ็นเซอร์ให้แต่ช่างมันเถอะเราเล่นกันต่อดีกว่าเธอได้วางเลยได้ดึงของเธอขึ้นยิ้มนิดหน่อยสีร้ายถูกไหมเธอได้ดึงมีดขึ้นมาไปที่คอหอย What is she doing? เธอทำอะไรเนี่ย She doesn't say another word as she cuts into her own เธ neck. อได้ตัดประเด็นของเธอ No. ไม่จะมีหันกลับไปกับวัดอันลิซิสดูแบบฮาร์ดคอร์ตั้งใจรอฮาร์ดคอร์นะชอบผมมากเนื้อตัวผมก็ฮาร์ดคอร์นะคนสวยเราตัดคอไปแล้วกันนะ Her eyes stare forward, unblinking, as she saws through skin, veins, cartilage. At last she reaches bone, the blade grinding audibly against her vertebra as it continues to slice its way through her neck.
I'll be damned. She's actually doing your job for you. Why would she do that? โอ้เจ้านายเธอได้ทำงานแทนเธอได้ทำงานของนายด้วยเธอได้ทำงานของนายด้วยนายเฮ้ยทำไมถึง Huh. So that's her play. Killing herself? ฆ่าเธอ She isn't dead yet. เธอยังไม่ตาย Finally, you hear a snap. Her eye twitches. ในที่สุดคุณได้ยินเสียงคอหักคุณได้ยินเสียงหักคือเสียงเมื่อกี้แล้วแล้วก็ก็คือแบบดวงตา There's an uneasy silence. She remains motionless for a long moment, her twitching eye the only movement in the room, until at last it stops in an unsettling half wink. เงียบทุกอย่างเงียบมันโมชั่นแนลเลยก็คือรอโมเมนต์คือจะวิชไอออเล่มูฟเมนต์ก็คือได้ขยับดวงตาแบบขยับไปขยับมาขยับอย่างเงี้ยตาขยับเลยปล่อยก็คือแบบตาตาขยับแหละที่เวลาสต็อปจนถึงวินาทีสุดท้ายแล้วก็อันสติงก็คือฮาร์ฟวิงก็คือ Her head twists slowly to the side, flopping to her shoulder, and her neck opens. หัวของเธอค่อยๆหล่นลงมาข้างๆเพราะว่าตั้งแต่ไหล่ของเธอแล้วก็คอของเธอก็ได้เปิดออก The remaining tissue is not enough to hold the weight of her severed head. It stretches and tears until finally it falls to the floor, completely free. It bounces a few times before rolling to a stop at your feet. ทิชชู่สีดำเอาตัวก็คือตัวเธอไม่มีแรงพอที่จะไอ้คอไอ้โซ่ตรงคอนี่มันรับไอ้ตัวเธอตรงคอเนี่ยรับแรงมันไม่เลยลงมาแล้วก็มันจะฟลอยมันมีฟรีคือไม่ตัวเธอได้ฟรีแล้วหัวเธอได้ฟรี time before rolling to stop at your feet แล้วก็หัวของเธอได้หล่นลงมาแล้วก็มันอยู่ตรง Oh no, oh no, what did we do? Can we put it back? Please tell me we can put it back. เราควรทำในตัวดีเรากลับใส่กระเข้าไปได้ไหมได้โปรดบอกทีว่าเราใส่กระเข้าไป The ได้ princess's eyes stare up at you. Dead. Congratulations! You saved the world. เจ้าหญิงได้ส่งสายตามาที่คุณตายยินดีด้วยคุณช่วยโลกวันนี้ไว้ I hate this. Can we just get out of here now, please? เกลียดนี่มากพวกเราออกจากที่นี่ได้ไหมได้โปรดล่ะ Of course, the princess is slain and the world is saved. Whenever you're ready, you can proceed to your reward. โลกที่ปลอดภัยไม่ได้เพื่ออยู่เลยไม่ได้เพื่องานต้องได้พร้อมนั่นก็ได้รางวัลของนาย We should take her with us, don't you think? เราควรเอาเธอไปกับพวกเราด้วยไม่คิดว่าไง What? No, you shouldn't do that. Why would you do that? ไม่น่าทำอะไร I can think of lots of reasons. A trophy, proof of our victory. Hell, we could even give her a proper burial. She did save the world, right? ผูกเอาก็คือผูกเอาก็คือผูกก็คือแบบว่าแสดงชนะของเรามีคนชีดิเซลเวิลด์ไรเธอช่วยโลกเป็นทีไว้นะ You don't need proof. You don't need a trophy, and she doesn't deserve a burial. Just leave. ชีดิเซลไปไม่จำเป็นต้องก็คือแบบว่า Even after all that, you're still not satisfied, are you? Something is still motivating you to keep things the way you want them. I'm just eager to put this all behind us and give you your reward. Stop reading into things. The danger has passed. You can relax. Stop reading into this thing อ่านไปถึงข้างในแล้วมันอันตรายเธอ has passed ผ่านไปแล้วอยู่ในนี้
I'm just keeping myself sharp. I'm not so eager to put my guard down. ไม่ได้ง่าย I am. I'm on team let's put this all behind us, so can we leave already? They put this all behind us มันไม่ได้ออกไปแล้วเอาไปด้วยเลย Ugh, fine. You pick up the princess's severed head, its neck stump still oozing bodily fluids. Then make your way back upstairs to the first floor of the cabin. และได้เอาเจ้าหญิงหัวของเธอ it next stump still สิก็คือเลือดยังไหลอยู่เต็มอยู่เลยครับเป็นชั้นแรกของเขา Did you see that? I could have sworn she moved. ไปหรือเปล่าฉันเธอขยับ She didn't. เธอไม่ She's dead. ตาย But what if she's not? แล้วเธอไม่แล้วถ้าเธอไม่ล่ะ Are you listening to yourself? Do I need to explain to you why decapitation is lethal? The door to your bountiful reward is right in front of you. All you have to do is open it. ตัวแห่งรางวัลอยู่ข้างหน้าคุณแล้วนั่นน่ะแล้วโอ้ยดูดิไม่อยากเปิด You open the cabin door, ready to return to a world saved from certain doom. แล้วได้เปิดประตูเตรียมตัวกลับไปที่โลกเซฟออมเดอะคาเทนดาว Only a world saved from certain doom isn't what you find. Instead, what you find is... Wait, no, that's not right. Save is what you find and what you find เฮ้ยเดี๋ยวนี่มันไม่ถูก Well played. เดี๋ยวไปก็อารมณ์แบบว่าอะไรนะทำได้ดีนี่ This is the end of the world, isn't it? I always thought I'd at least have time to explain myself before I had to watch it happen. It's already เอาเสร็จแล้ว over? จบเหรอ Is he gone? เขาไปแล้วเหรอ But we're still here. แต่เราอยู่ Maybe it wasn't the end of the world after all. Maybe it was just the end of his. อาจจะไปใจจุดจบของโลกก็ได้แต่มันเป็นจุดจบของเขา Thanks for carrying me up here. I had to take it on faith that you would know what to do. I'm glad I was right to trust you. เทคเอ็ดฉันต้องเชื่อมั่นว่านายต้องรู้ว่าจะดูไอ้แก๊สไอ้วันไซด์ฉันภูมิใจมากที่ฉันเชื่อใจเธอ So, this is the outside. Maybe it's just my lack of body, but it's colder than I expected. มันจะเป็นแค่ส่วนนิดหน่อยจากตัวของฉันตามแต่มันหนาวมากเลยมันหนาวกว่าที่ฉันคิดไป Oh shit Oh shit But you don't get a chance to spawn something has taken away เพราะนายยังไม่ได้ทุกคนยังไม่ได้รีสปอนก็คือตอบกลับมีบางอย่างได้เอาเธอไปแล้วก็เรียกสมุดแล้วก็ทิ้งบางอย่างที่ She's gone. เธอไปแล้ว Where did she go? เธอไปไหนละ Should we try and find her? เราควรตามหาเธอไหม And there's that mirror again. นั่น Why is it here? Why now? ทำไมมันอยู่ที่นี่ล่ะทำไมตอนนี้ล่ะฉันไม่รู้ Where she will I don't know how they ไม่รู้ว่าเธอไปไหนและฉันไม่รู้ว่า how did we go even go about looking for ฉันไม่รู้ว่าเราจะไปหาเธอยังไงผู้บรรยายได้จากไปแล้ว acting อันสมมติถึง acting นั่นก็คือฉันคิดว่าล่ะพวกเราควรไปดูที่กระจกนะเพราะซึ่งเธอมีเรื่องคือเดินไปที่กระจกว่าอันนี้แหละ There's something dreadful about it. I don't think you should. ฉันมีอย่างแปลกฉันว่านายไม่ควรนะ You're right. Part of me wants the truth, but something stronger is holding me back. Fear. ความจริงสตองเกิลอิสโตดิมีบางอย่างด้วยบางอย่างแข็งแกร่งมากนี่หยุดฉันไว้กลัวความกลัวความเฟียแล้วก็ความกลัว I'm begging you, don't do หัว this. ร้อนมาล่ะอย่าเลยนะกระจกไม่ได้ทำให้นายกลัว It's different now. It feels
I don't know. Final. มันแปลกไปอ่ะมันรู้สึกฉันไม่รู้สุดท้ายว่าตอนจบอะคุณได้มาที่กระจกแต่ที่กระจก Silent You Research for ก็คือในความเงียบคุณได้เอามือไปที่แต่กระจกมีอากรพวกเขาจับมาแล้วแต่กระจกเป็นมาอีกทางfor you to see what is Damn it's you คือคุณก็ alone in a place that's empty is quiet เงียบมากเลยนี่เดินไปที่แคมป์ก็คือเดินไปที่กระท่อมนะมีกระท่อมนี่โอ้คุณอยู่ที่แคมป์กระท่อมเดินไปที่เธอ Something finds me in the long quiet and brings me the gift of a fragile vessel. มีบางอย่างที่ตามหาฉันในความเงียบที่ยาวนานและเล่นให้ของขวัญของฉันฟาเกลวิเซสวันนี้ไม่รู้ว่าฟาเกลวิเซสว่าอะไรนะครับของแปลแล้วนะครับฟาเกลวิเซสคือผมดูเวลาเนี่ยมันนานมากกว่าที่ผมคิดไว้เลยนั้นผมอาจจะต้องจบพาร์ทนี้ไปก่อนนะแต่เดี๋ยวเราขอคุยกับเธอก่อนนะเธอวันนี้ของเราเรื่องที่บอกมาฟาเกลวิเซสแปลว่าเรื่องที่บอกมาเกี่ยวกับเรื่องขวัญเรื่องที่บอกมาเพราะอะไรอยู่มันคืออะไรมันคืออะไรคิดว่าของขวัญที่บอกบางเหรอนี่เป็นจุดจบของโลกเหรอเอาเธอออกมานะเรารู้จักผู้บรรยายหรือเปล่าเธอคือคนที่ส่งฉันมาฆ่าเจ้าหญิงหรือเปล่าWhat kept me เธอคือสิ่งที่ทำฉันไม่ได้ที่หรอ Do you know about the world beyond this place คุณรู้หรือเปล่าว่าโลกรู้หรือเปล่าว่าโลกนี้เป็นโลกเดียวกับที่นี่หรือเปล่าเธอคุณเจ้าหญิงคุณคือเจ้าหญิงหรือเปล่าเธอเจ้าหญิงหรือเปล่าหาไหนวะอ๋อพวกเรารู้จักกันหรือเปล่าเกิดอะไรขึ้นนะโจมตี Entity กับ Destroy Your Body นั้นเราถามว่าคืออะไรวะ I am solitary lights in an empty city. What are you? ซอยที่ไรก็คือแสงที่โดดเดี่ยวในเมืองที่ว่างเปล่าแล้วเธอคืออะไรนะแสงที่โดดเดี่ยวเธอพูดถึงอะไรล่ะ What do you think I think I don't know what I am ฉันคือคน A person, a set of eyes witnessing from one perspective. I think that you are more like me than you are like a person. เธอเหมือนมากกว่าฉันเธอเหมือนกับคน We are oceans, reduced to shallow พ creeks. วกเราคือทะเลกว้างใหญ่ฉันเจอผมไม่รู้มันเป็นศัพท์มันเหมือนแบบกวีเป็นคำบรรยายเป็นคำเปรียบเปรยอะเป็นคำยังไงอะก็เลยแบบว่ามันเป็นคำเปรียบเปรยนะครับแต่มันเป็นคำใช้ในนิยายแบบกวีอะไรอย่างเงี้ยผมไม่ได้เป็นผู้อ่านกวีผมไม่รู้นั้นถามเลยว่าของขวัญของความเบาบางอะไร Yes, yes nerves and fibers to feel the worlds beyond. Perspectives to make my own. ใช่ไม่มีทางที่ไม่จะฟิลไม่มีทางที่จะรู้สึกถึงโลกสร้างเรื่องของใหม่ This one is cold and cynical. She has protected herself when others could not. She will make for a clever heart. สิ่งนี้เจ้านี่
สิ่งอื่นไม่สามารถคุณน็อตไม่สามารถทำได้ชีวิตไม่ up for cleverเธอทำจากหัวใจที่ฉลาดคือแบบฉลา Do ด not mourn her. She doesn't need to be protected any longer. เธอไม่จำเป็นต้องไม่ต้องกังวลเธอ She doesn't need to be เธอไม่ต้องการปกป้องอีกต่อไปแล้วนี่โลกจบแล้วเหรอ How can the world have ended if we are talking? โลกจบถ้าโลกจบแล้วพวกเราคุยกันต่อได้ไงล่ะเราไม่เอาอย่างนี้นะเราดูอยากไปยังไงถามว่ารู้จักกลุ่มใหญ่หรือเปล่า You are the only thing I have ever known. คือสิ่งเดียวที่ฉันรู้ The space we're in is vacant. อวกาศ Nothing comes here but ที่ us. นี่วาเกนก็คือมันเป็นคำเรียนภาษาไม่มีอะไรมาได้นอกจากพวกเราอายุเซนมีคุณคือคนที่ส่งผมมาฆ่าตัวเองแล้วทำไมคุณถึงว่า I have only just now stirred to consciousness. I could not have trapped you here, and I too yearn to be free. ฉัน only just now เฉลยไอ้คุณมาแอบแลบอยู่ฉันไม่สามารถขังเธอไว้ได้ไอ้ทูเยียทูบีฟรีและฉันใช้เวลาปีเพื่อที่จะอิสระรู้ตัวความเป็นจริงหรือเปล่า I know only that they are. ฉันรู้แค่อย่างเดียวพวกเขาเป็นอย่างดีช่างนั้นแต่ว่า She is part of me, and part of me is her. เธอคือครึ่งของฉันและครึ่งของฉันคือเธอ But may you away or are you just making her a part of yourself You speak in circles. Does it matter where one thing begins and another ends? เธอพูดในวงกลมที่ไร้สิ้นสุดมันไม่คิดโต๊ะมันไม่เธอมันไม่สำคัญหรอกว่าความจริงว่าสิ่งเดียวมีอันนั้นแล้วเลยว่าอย่างหนึ่งเริ่มต้นกับอีกอย่างหนึ่งจบลงเราได้รู้จักกันหรือเปล่า You are familiar, but you are not me. I feel sadness, longing, hope as I witness you. ฉันรู้สึก sadness ก็คือคือเศร้าโศกแล้วนี่ก็คือแบบโดดเดี่ยวหวังว่าฉันหวัง business คือหวังถึงเราอันนี้คือโจมตีนี่คือโจมตีนี่ครับ you will cut across the entity in front of you but nothing happen คือ My roots burrow in an ocean beyond your sight. We cannot harm each other as we are now. ก็คือตัวของพวกเราทั้งคู่คือเหมือนแบบว่าที่เจ้าหญิงจะพูดกับเราเนี่ยไม่ใช่เจ้าหญิงสิผมเรียกเจ้าหญิงด้วยพูดกับเราคือเราเนี่ยเป็นทะเลนะครับเราไม่สามารถทำลายทะเลได้เพราะมันกว้างใหญ่มากมันแบบว่าเหมือนแบบเราแค่ตกน้ำจากฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วไฟเยี่ยนั่นสุดท้ายมันก็จะกลับมาหรือไม่ก็มีฝั่งหนึ่งมาเติมใหม่คือเราเอาน้ำทะเลตักออกเพื่อไปใส่อีกทะเลอีกฝั่งหนึ่งทั้งที่ทะเลอีกฝั่งนั้นมันเชื่อมกับทะเลทุกที่อยู่แล้วอันนี้น่าจะเป็นความเชื่อผมถามดีกว่าเกิดอะไรขึ้นนี่ดีกว่าทำอะไร You let your wife to end your life คุณได้จบคือแบบว่าพยายามจะจบชีวิตตัวเองบัดมันไม่เกิดอะไรขึ้นเลย Into the space your body shall be your food ในอวกาศหรือว่าในที่อย่างนี้ร่างกายของคุณคือความรู้สึกว่าคุณไม่รู้สึกอะไรเลย One of the many hands in front of you reach forward and gentle touch the side of your face ในมือทั้งหมดอะไร
There's nowhere for you to be but here. ไม่มีอะไรที่คุณอยู่ได้นอกจากที่นี่เกิดอะไรขึ้นต่อ Nothing, as we are. นอกจาก But I know that there are worlds beyond us, and that we are meant to reach them. เราควรที่จะค้นหา There is no exit, มันมีทางออก but this vessel is a creature of perception. She can make you forget, if only you believe her to be able to. ดิสเพซโซโยนมันไปครีเจอร์หรือว่าสิ่งมีชีวิต of perception ก็คือเธอสามารถทำให้นายสามารถทำให้เธอลืม if only you believe her หรือเธอเชื่อที่จะเชื่อทุกมีทุกอะไร Bring me more perspectives, so that I may be whole, ต้นแบบ and perhaps then we will know our freedom. perspective เนี่ยทัศนคติเอาก็ลงแบบว่าจิตใจหรือว่าด้านต่างๆพิเศษต่างๆเจ้าหญิงหลายคนผมจะว่าความรู้สึกหรือว่าความรู้สึกที่เจ้าหญิงแต่ละคนมีให้เราที่เราไปทำอะไรกับเธอมานั้นฉันจะได้เหมือนแพสเซจเป็นเอาเฟรนด์เราจะได้รู้ว่าศิลปะของเราคืออะไร Are you scared and feel fly way to kill จะไม่กลัวหรอที่จะหาทางที่จะฆ่าเธอ How much I will เท่าไหร่ฉันถึงจะเท่าไหร่ฉันจะลืม How many more please อีกชิ้นส่วนแค่ไหนถึงฉันจะดู of you do have a fly ครับชิ้นส่วนไหนบ้างมีชิ้นส่วนกี่ชิ้นส่วนที่ฉันต้องไปหา What if I don't get you ถ้าฉันไม่ต้องการให้เธอทำอย่างนี้กับฉันล่ะ What is it stop for the sign ofโอเค make me forget คือโอเคให้ฉันลืมเลยคือตอนนี้มันตีสามนะผมว่าเดี๋ยวเราคุยเนี่ยมันเหลือช้อยแค่นี้ช้อยเดียวแล้วเราเดี๋ยวพอนะครับเดี๋ยวค่อยต่อชัปเตอร์หน้านะครับคลิปนี้ผมคงลงวันนี้แหละแต่อาจจะเป็นตอนบ่ายๆครับนั้นใช่ครับเราเธอไม่กลัวเหรอที่ฉันจะหาทางฆ่าเธอ I have not lived. I am not afraid to die. ฉันไม่มีอะไรฉันไม่มีชีวิตฉันไม่มีอะไรแอบฉันไม่มีชีวิตและฉันก็ไม่กลัวที่จะตายเอาวัดไม่ได้ Everything. Until we meet again. เราจะลืมทุกอย่างคือฉันจะลืมอะไรบ้างทุกอย่างจนกว่าเราจะพบกันอีกเราเป็นที่เหมาะคือที่สุดแค่ไหนที่ผมจะไปหา More than you have found, but less than there are to find. I am infinite. The rest will find their own way home. More than you have found เยอะที่ไหนเจอไม่เลสเป็นแต่น้อยมันจะคิดทุกไฟล์มันเป็นเลสไฟล์แต่ออกเลยเขาช่างมันอะไรสักอย่างนะครับมาถึงบ้านนะครับก็ลงแบบจิตใจฉันไม่ทำให้ฉันไม่อยากให้ทำอย่างนี้กับฉันละ Then we will be here forever, as we are now. Unfinished, dry, hollow. ถ้าเราเลือกที่จะไม่ทำอะไรให้เจ้าหญิงดีที่แนะนำของเราก็แบบว่าเราก็จะติดอยู่ที่นี่ไปตลอดกาลอันฟินิชก็คือไม่เสร็จนะครับก็เหมือนกับว่ายังไม่เสร็จสิ้นครับคือเราอยู่ที่นี่ไปตลอดกาลถ้าเรายังไม่ทำอะไรที่ไหนเมื่อเราสมมติว่าเรามีชีวิตเป็นลำดับแต่
แต่เราล่องลอยอยู่บนอากาศแล้วไม่ยอมทำอะไรสักอย่างว่าไอ้เหี้ยนั่งทำอะไรได้แล้วเราไอ้เหี้ยไอ้หนูต้องครับต้องโอเคผมฟังตกโทษทีก็น่าจะเป็นแบบว่างานยังไม่เสร็จอะถ้าเรายังไม่เสร็จเราก็จะทำอะไรต่อไม่ได้แต่เขาน่าจะไปนัดคุยแบบจะไปกลับไปแล้วเรื่องที่จะรอแต่ว่าที่ถูกส่งมาถ้าฉันถูกส่งมาฆ่าเจ้าหญิงช่วยหยุดเธอจากการทำลายโลกใบนี้ถ้าฉันช่วยเธอนั่นคือสิ่งที่เธอจะทำหรอ You ask of things that cannot be done. To destroy is merely to reshape, to remold. of things that cannot be done ทุกอย่างที่ไม่เสร็จสิ้นเพื่อทำลายสมัยที่สุดยอดจริงๆยากแบบ What you bring is what are you going to do if I have you How can I know? I am flickers in something sprawling and unilluminated. โอเคครับเราฮึบเซฟแล้วก็ฮึบแล้วก็เราจะจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แหละอ่ะไว้เจอกันใหม่นะครับท่านผู้ชมคลิปหน้าก็คลิปนี้มันจะแปลติดหลายอย่างเลยมันจะแปลมั่วซั่วเพราะว่าพี่ตีสามแล้วผมง่วงพวกผมเพิ่งตื่นมาจากไม่ใช่ตื่นไปห้องน้ำนอนไม่หลับเลยมาไล่เลยครับ